สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed กาฝากเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อาศัยเกาะพืชต้นอื่นและแย่งสารอาหารจากพืชที่เกาะอยู่โดยการแทรกรากเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงและแร่ธาตุต่างๆเพื่อแย่งอาหารมาเป็นของตัวกาฝากเองรากของมันเป็นพิษภัยกับต้นไม้ที่มันอาศัยนานวันเข้าต้นไม้ที่มันอาศัยจะแห้งตายจากการที่ถูกกาฝากดูดสารอาหารจนตาย อยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เรียกว่าภาวะปรสิตก็คือฝ่ายที่ได้ประโยชน์เรียกว่าเป็นปรสิตฝ่ายเสียประโยชน์เรียกว่าโฮสต์ถ้าเป็นคนก็คือผู้ที่อาศัยเกาะคนอื่นกินโดยเอาประโยชน์ฝ่ายเดียวการแฝงตัวอาศัยอยู่กับผู้อื่นโดยที่ไม่ช่วยเหลือหรือทำประโยชน์อะไรเลยคอยแตกเกาะเอาเปรียบผู้อื่นนิสัยคนเป็นกาฝาก1เอาตัวรอดอยู่ฝ่ายเดียวยิงกระต่ายขาเดียวไม่ยอมรับผิด2ทำตัวเป็นนกสองหัวใครให้ประโยชน์มากกว่าก็ไปอยู่ข้างนั้น3อยากได้อะไรต้องได้ไม่ว่าขอตรงๆหรือจะขโมย4ชอบงอมืองอเท้าไม่สนใจความเดือดร้อนของผู้อื่นขอเพียงตัวเองอยู่สุขสบายก็พอ5ได้คนเดียวไม่ยอมแบ่งใครมีสิ่งของอะไรจะเก็บเงียบไว้คนเดียว6ไม่เคยช่วยเหลือใครถ้าช่วยใครจะทวงบุญคุณตลอดเวลา7โกหกปกปิดความผิดของตนเสมอ8เอาเปรียบคนอื่นเสมอชอบทำนาบนหลังคนแสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่นคนประเภทนี้มีนิสัยติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติพระพุทธองค์ตรัสว่าคนประเภทนี้หนักไปในทางโลภคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นก็ต้องถูกคนอื่นเอาเปรียบหรือถูกขัดขวางความเจริญเมื่อใดที่บาปยังไม่ได้ทำหน้าที่ก็ยังคิดว่าตัวเองเห็นแก่ตัวแล้วได้ดีพระพุทธองค์ยังสอนอีกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนฝึกฝนช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุดและมีกำลังเหลือจึงช่วยคนอื่นจากนั้นช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายชายคนหนึ่งเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่เลิกกันแต่แม่มาจ้างป้าแก่ๆเลี้ยงดูได้รับเงินค่าจ้างเพียงเดือนเดียวก็หายสาบสูญไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย36ปีเท่ากับอายุของเด็กคนนี้คนเลี้ยงเด็กรักเด็กเหมือนลูก เลี้ยงดูอย่างดีพอโตมาเป็นวัยรุ่นเด็กเริ่มติดเพื่อนเกเรหนีเรียนอีก3 เดือนจะเรียนจบม.3ไม่ยอมเรียนให้จบจนไปทำงานรับจ้างทั่วไปฝึกเป็นเด็กซ่อมรถบ้างขับวินมอเตอร์ไซค์บ้างพอเอาตัวรอดได้แต่เด็กไม่ยอมออกจากบ้านคนเลี้ยงไปเขาเรียกคนเลี้ยงว่าแม่แต่แม่ที่เขาเลี้ยงไม่เคยกตัญญูเลยหรือมีจิตสำนึกบุญคุณกับคนเลี้ยงเลยหรือคิดที่จะตอบแทนบุญคุณคนเลี้ยงเลยก็ไม่มีแต่จะเอาเปรียบทุกอย่างโดย 1. กินอยู่ฟรีมาตั้งแต่เด็กจนโตปัจจุบันอายุจะ40แล้วยังไม่มีความคิดที่จะกตัญญูตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณเลยเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขณะที่คนที่เขาเรียกว่าแม่ก็แก่ลงไปจนอายุ90กว่าปีแล้ว 2. พอจะหาเงินได้หน่อยยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยก็ลิมีเมียมีลูก2 คนก็พามาอยู่ในบ้านของคนเลี้ยงที่เขาเรียกว่าแม่ไม่รู้จักไปสร้างครอบครัวของตนเองเกาะกินคนเดียวไม่พอพาลูกเมียอีก3 คนมาเกาะคนแก่กินอยู่ฟรีอีกแถมไม่เคยช่วยเหลือทำงานบ้านใดๆเลยปล่อยให้คนที่เรียกว่าแม่ต้องตามเก็บขยะทำความสะอาดบ้านไร้จิตสำนึกของการเป็นคนที่ปล่อยให้คนแก่ต้องตามเก็บขยะที่ครอบครัวเขากินแล้วทิ้งพอแม่แก่ทำไม่ไหวแล้วลูกสาวของแม่ก็ต้องมาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านต่อเพราะเป็นบ้านของแม่ไม่ใช่บ้านของเด็กคนนี้เขาจึงอาศัยอยู่เฉยๆ3พอมีลูกได้2 คนเขาเลิกกับเมียทิ้งลูกอีก2 คนให้คนที่เรียกว่าแม่เลี้ยงดูอีกเขาไม่เคยคิดที่จะช่วยงานบ้านหรือช่วยแม่เลยยังเอาภาระมาเพิ่มให้อีกโดยที่ตัวเขาใช้ไร้ความรู้สึกว่าเป็นกาฝากเอาเปรียบแม่ที่แก่รอเวลาตายโดยยังไม่เคยคิดที่จะตอบแทนบุญคุณเลยแม้แต่น้อยแถมคนที่เขาเรียกว่าแม่ยังต้องช่วยดูแลลูกเขา2 คนอีก
เรื่องการเรียนอุปกรณ์การเรียนจิปาถะกิจกรรมทางโรงเรียนโดยที่ตัวเขาเองไม่เคยสนใจเรื่องการเรียนของลูกเลยพอบอกให้จ่ายมาบ้างเรื่องกิจกรรมทางโรงเรียนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียนเด็กเป็นฝ่ายเรียนเขาไม่จ่ายภาระก็ตกเป็นของคนที่เขาเรียกว่าแม่ 4. ไม่เคยมีน้ำใจใดๆเลยที่จะซื้อของเข้ามาในบ้านบ้างเวลาที่บ้านมีการซ่อมแซมบ้านทำความสะอาดบ้านก็ไม่เคยช่วยเหลือใดๆเขาบอกไม่ใช่บ้านของเขาลูกสาวป้าที่เลี้ยงเด็กทนไม่ไหวด่าไปว่าแล้วมาอยู่ทำไมไม่ออกไปจากบ้านนี้สักทีหนึ่งล่ะยามที่คนที่เขาเรียกว่าแม่ป่วยไข้ก็มีแต่ลูกสาวพาแม่ไปโรงพยาบาลหาหมอไปเยี่ยมเมื่อแม่นอนโรงพยาบาลโดยที่เขาไม่เคยไปเยี่ยมหรือซื้อของเยี่ยมใดๆเลยไม่เคยถามถึงอาการป่วยของคนที่เขาเรียกว่าแม่ถามว่าทำไมไม่ไปเยี่ยมอยู่บ้านเดียวกันแท้ๆเขาตอบว่าเขาไม่ใช่หมอไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรคนป่วยกินอะไรก็ไม่ได้จึงไม่ต้องซื้อของไปเยี่ยม 5. ผลกรรมที่สนองชายคนนี้ในชาตินี้เห็นได้แต่ว่าตัวเองไม่รู้สึกว่ากรรมได้ทำหน้าที่ตามสนองเขาทันตาเห็นแล้วโดยเขาไปทำงานที่ใดก็ตามไม่มีเจ้านายคนไหนรักหรือชอบหน้าเขาเลยเรียกว่าทำงานที่ไหนก็ได้รับงานที่หนักและเหนื่อยกว่าใครๆเขาทั้งหมดในขณะที่เพื่อนร่วมงานได้รับงานที่สบายเวลาขึ้นเงินเดือนเขาก็ได้ขึ้นเงินเดือนน้อยกว่าใครๆต่อมาตัวเขาพยายามทำงานหลายอย่างวิ่งส่งเอกสารวิ่งส่งอาหารรับจ้างซ่อมมอเตอร์ไซค์ทำงาน30วันไม่เคยหยุดขยันทำงานมากได้เงินเดือนละหลายหมื่นบาทแต่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลยเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์จะเสียต้องซื้ออะไหล่ซ่อมทุกอาทิตย์บ้างก็ขับรถไปชนคนอื่นบ้างให้เสียเงินหลายแสนบาทหน้าแปลกที่คนที่เอาเปรียบคนอื่นคนที่เอาเปรียบคนอื่นกับเป็นฝ่ายเสียตลอดเวลาแต่คนที่ถูกเอาเปรียบกับไม่เคยจนและไม่เคยลำบากเลยสวัสดีค่ะ